วัสดีค่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะชื่อปูนะวันนี้เราไปตลาดเช้ามาค่ะซื้อของเข้ามาก็มีกระชาย10 บาทมะกรูด10 บาทแล้วก็ผักกาดขาว10 บาทดอกไม้กวาด10 บาทแล้วก็ได้ปลาทูมา3 แพ็คค่ะแพ็คละ20 3 แพ็ค50 บาทวันนี้ว่าจะทำน้ำพริกปลาทูให้แฟนกินสักหน่อยเห็นนางบ่นว่าอยากกินน้ำพริกปลาทูก่อนอื่นเลยก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะไปทำน้ำพริกปลาทูกันเลยดีกว่านะคะปูขอขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยจนจบคลิปก็ขอทุกท่านมีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรงนะคะไปทานข้าวด้วยกันนะยินดีที่รู้จักนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะ